วัดชะลอวัดชะลอใครหนอชะลอฉลาดเอาอาวาสมาไว้ให้อาศัยสงฆ์ช่วยชะลอวรลักษณ์ที่รักทรงให้มาลงเรือร่วมนวมที่นอนถนอมแนบแอบอุ้มประทุมน้อยแขนจะคอยเคียงวางไว้ต่างหมอนเมื่อปลื้มใจใส่ยาอนาธรจะกล่าวกลอนกล่อมคณิตให้นิทรา